ตึงสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Merry Christmas Merry Christmas วันนี้เนื่องจากเป็นวันคริสต์มาสนะครับครอบครัวของเราก็จะมาสุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็มีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ทุกคนฟังดีไหมดีวันนี้เราวันคริสต์มาสเราจะนึกถึงใครเอ่ยซานตาคลอสซานตาคลอสเรารู้ไหมซานตาคลอสมีประวัติความเป็นมายังไงมั่งรู้ไหมไม่รู้ ดีหน้าม้าดีมาก วันนี้ป๊าจะมาเล่าประวัติของซานตาคลอสนะครับซึ่งจะมี3เรื่องที่ทุกคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับซานตาคลอสป๊าถามก่อนว่าพวกเราคิดว่าซานตาคลอสมีจริงไหมหรือเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานไม่ตาก้าว่ามีไหมไม่มีเฮเก้ว่ามีไหมโกโก้ว่ามีไหมไม่มีครับมาว่าไงก็ไม่น่าจะมีนะจริงๆแล้วมีจริงเหรอใช่แล้วแต่ว่าซานตาคลอสเนี่ยเขาบอกว่าคำว่าซานตาคลอสมาจากภาษาดัตช์นี่คือประเทศอะไรครับกากาดัตช์ภาษาเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นั่นเองก็คือว่ามาจากคำว่าซินเตอร์คลอสนะซินเตอร์คลอสไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะเขาบอกว่ามาแปลว่าเซนต์นิโคลัสเซนต์ก็คือนักบุญนั่นเองในศาสนาคริสต์เนาะอันนี้นักบุญเซนต์นิโคลัสเนี่ยเขาเป็นใครเขาเป็นสังฆราชของเมืองไมล่าซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศตุรกีปัจจุบันในประมาณศตวรรษที่4ศตวรรษแปลว่าอะไรครับกากา100 ปีนั่นเองก็ประมาณตีว่าคริสตศักราชประมาณ300 ถึง 400แถวๆนี้เนาะอันนี้ท่านเซนต์นิโคลัสเนี่ยท่านก็ตอนเด็กๆเนี่ยท่านก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรฟ้าถามก่อนว่าเราคิดว่าท่านเซนต์นิโคลัสเนี่ยเป็นคนที่น่าจะมีฐานะยากจนหรือว่าร่ำรวยผมก็ว่ายากจนใช่ไหมคำตอบก็คือท่านมีฐานะร่ำรวยนะครับอยู่ทางตอนใต้ของตุรกีแต่ว่าตอนที่ท่านเกิดเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงที่โรมันมีอำนาจเยอะมากแล้วก็ปกครองดินแดนทางแถบตรงนั้นหมดเลยซึ่งทางโรมันเขาก็จะกดขี่ชาวคริสเตียนมากเลยนี้ท่านซึ่งเป็นคนรวยแต่ว่าท่านเป็นคนที่มีความสงสารนะฮะคนที่ยากจนท่านก็เลยชอบที่จะเอาทรัพย์สินของท่านเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับคนจนโดยที่เขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยมีครอบครัวของชายชราคนหนึ่งเขามีลูกสาว3 คนแล้วเขาก็อยากจะแต่งงานนะให้ลูกสาวเขาแต่งงานแต่ว่าเขาไม่มีเงินคนดูหายหมดเลยไม่เป็นไรเราจะเล่าต่อไปก็คือว่าท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านเซนต์นิโคลัสเนี่ยก็นำถุงทองเนี่ยใส่ถุง2 ถุงแอบไปให้ไว้ในบ้านของชายยากจนคนนั้นเนาะก็ลูกสาว2 คนก็ได้แต่งงานแต่ว่าคนที่3เนี่ยปรากฏว่าพอท่านจะเอาถุงทองไปให้บ้านปิดก็เลยต้องทำยังไงปีนขึ้นหลังคาแล้วก็หย่อนเป็นถุงทองลงมาในปล่องไฟตอนกลางคืนนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ปล่อยถุงทองลงมาเนี่ยตกลงไปในถุงเท้าที่ตากไว้ตรงเตาผิงตรงนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทองถุงเล็กจริงก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยเข้าใจว่าซานตาคลอสเนี่ยจะเอาของขวัญมาให้โดยใส่ในถุงเท้าถูกไหมครับนี่เราต้องเตรียมถุงเท้าใหญ่ๆไว้เอาไหมแต่ว่ามันเลยมาแล้วเพราะซานตาคลอสเขาจะไปหย่อนให้วันคืนก่อนวันคริสต์มาสก็คือคริสต์มาสอีฟวันที่เท่าไหร่ครับกากา24นั่นเอง24อันนี้ถามกากาเฉพาะกากาเขาน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านประวัติของคริสเตียนอยู่เยอะนะครับอันนี้นี่คือประวัติของซานตาคลอสแต่ว่าแต่มีคนกดหัวใจให้เราเรื่องที่2ก็คือว่ารู้ไหมว่าซานตาคลอสตอนเริ่มต้นเนี่ยซานตาคลอสไม่ได้เป็นซานตาคลอสแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับทราบไหมครับว่าซานตาคลอสที่เกิดขึ้นในยุคแรกเนี่ยใส่ชุดสีอะไรรู้เปล่าใส่ชุดสีอะไรครับใส่ชุดสีอะไรครับเฮียเก้ว่าใส่ชุดสีอะไรครับสีเขียวคุณโก้ว่าสีอะไรครับ
สีเหลืองครับสีเหลืองใช่ไหมเดี๋ยวป้าจะเฉลยนะเดี๋ยวว่าขอโชว์รูปก่อนก็คือว่าซานตาคลอสในยุคแรกนั้นเขาอย่างที่ป้าเล่าไปว่าเรียกว่าซินเตอร์คลาสเนาะท่านเนี่ยใส่ชุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะสีเขียวครับพี่เก้ถ่ายถูก ก็คือว่าในยุคแรกเนี่ยซานตาคลอสหรือว่าซินเตอร์คลาสเนี่ยจะแต่งชุดสีเขียวเป็นชายร่างผอมสูงนะครับไม่ได้เป็นชายอ้วนอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ถามว่าแล้วซานตาคลอสที่เราเห็นแบบทุกวันนี้มาจากไหนเขามีเรื่องเล่านะครับบอกว่ามีเขาเป็นนักเกมอะไรเงี้ยก็คือว่านี่เดี๋ยวป้าดูดินะศิลปินชาวสวีเดนชื่อว่าเจนนี่ไนสตรอมเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นรูปลักษณ์ของซานตาคลอสที่เราเห็นทุกวันนี้เนาะโดยเขาวาดลงในโปสการ์ดเนาะเดี๋ยวป้าดูซิว่าป้าจะเจอรูปครอบจากเกมนิดหน่อยจากเกมก็คือว่าจะเป็นโปสการ์ดสมัยนู้นเลยนะเป็นรูปซานตาคลอสอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าซานตาคลอสที่เราเห็นเนี่ยเราดูสีของซานตาคลอสชุดที่ใส่ตอนนี้เป็นสีอะไรครับสีแดงกับสีขาวเขาบอกว่าประวัติที่ซานตาคลอสที่เราเห็นเป็นรูปร่างแบบทุกวันนี้เนี่ยมาจากเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งเรารู้ไหมยี่ห้ออะไรโค้กถูกต้องนี่ก็คือนี่นะครับครั้งแรกเลยที่โลกเรามีซานตาคลอสเป็นชุดออกสีขาวสีแดงอย่างทุกวันนี้ก็คือสมัยนี้นะครับที่หน้าตาเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่สัญลักษณ์อะไรโค้กก็คือว่ามีศิลปินนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งที่เขาไม่ใช่ครับเป็นนักวาดคนหนึ่งนะเขาก็เอาภาพของซานตาคลอสมาทำเป็นโฆษณาของโคคาโคล่าแล้วก็มีลักษณะเป็นชายอ้วนนะครับใส่ชุดขาวแดงแบบนี้แหละก็เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของซานตาคลอสที่เรารู้จักกันอยู่ในทุกวันนี้เนาะอันนี้หลังจากนั้นอยากรู้ไหมว่าซานตาคลอสดังไปทั่วโลกเพราะอะไรเอ่ยอันนี้ป้าจะเล่าก็เพราะว่าซานตาคลอสเนี่ยเขาไปดังที่อเมริกาก่อนโดยที่มีศาสตราจารย์คนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าศาสตราจารย์ดร.คลีเมนต์ซีมัวเขาเขียนนิทานเรื่อง A Visit from Saint Nicholas ให้กับลูกๆของเขาแล้วต่อมาก็มีคนที่สำคัญมากเลยเขาเป็นนักวาดการ์ตูนชาวอเมริกันชื่อว่าโทมัสเนส เขาได้วาดการ์ตูนรูปซานตาคลอสที่มีเดี๋ยวขอดูอย่าเพิ่งมองไม่เห็นแล้วนั่นจะโชว์เกมอยู่นะสักครู่นี่ก็คือว่าเขาเป็นคนแรกที่วาดซานตาคลอสเป็นชายแก่หน้าสีแดงก่ำเหมือนผลเชอร์รี่จมูกแดงเคราสีขาวอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยอยากรู้ไหมหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นโปเกมอนนี่มันเกมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่เจอแล้วนี่อย่างนี้นี่คือซานตาคลอสที่เป็นภาพลักษณ์ของซานตาคลอสที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้จากนักวาดการ์ตูนชาวอเมริกันที่ชื่อว่าอะไรป้าจำชื่อไม่ได้ใครอ่านให้ป้าหน่อยโทมัสแนสนั่นเองตีพิมพ์ในปีคศอะไรครับ1866เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะคุ้นเคยกับซานตาคลอสที่เป็นชายแก่ร่างอ้วนแก้มยุ้ยสีแดงแบบนี้นะครับใส่ชุดสีขาวแดงแบบนี้จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองและนี่คือประวัติของซานตาคลอสที่เล่าอย่างรักทุเลนะครับก็สนุกไหมเอ่ยสนุกค่ะก็หวังว่าคงจะเป็นเรื่องเล่าสนุกที่เอามาฝากทุกคนนะครับหลังจากที่เราได้นึกสนุกกันนะจะมาไลฟ์กันในวันคริสต์มาสวันนี้นะครับใครมีอะไรอยากจะพูดบ้างครับ
อยากให้เล่นเกมอยากเล่นเกมนี้ครับ เกมอะไรครับ เราอวยพรไหม อ่ะ เอามันหายไปแล้วอ่ะ โอ้ป้าก็รู้สึกว่าพูดลำบากซานตาคลอสก็หนวดติดปาก เป็นสัญญาของ อ่ะโอเคอ่ะพอแล้วครับ เรามาอวยพรส่งท้ายวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสอ่ะใครจะเริ่มก่อนครับมาเริ่มก่อนครับ ก็ขอให้ทุกคน พอครับ โอ้ยอย่างนี้วัน มี นี้ ความสุขมากๆค่ะ อืม สิ่งใดก็สมความปรารถนาเหมือนกับซานตาคลอสเอาของมาให้ใส่ในถุงเท้าค่ะ โอเคเฮียเก้ครับเฮียเก้ ก็ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกนะครับ เย้ใครต่อไปเฮียก้าครับ ก็กล้าเชิญ ก็ขอให้ทุกคนแบบในช่วงคริสต์มาสก็พักแบบมีความสุขนะคะ โอเคปูโก้ก่อนหรือจะให้ป๊าก่อน กู ป๊าก่อนนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธไม่ได้เป็นชาวคริสเตียน แต่ว่าเราก็สามารถเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้ได้ เพราะว่าการฉลองก็คือการที่เราได้มีความสุขร่วมกันกับคนที่เรารักนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคนที่คุณรัก แล้วก็ขอให้มีความหวังสำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในปีหน้านะครับแล้วก็ปูโก้ปิดท้ายนึกไม่ออก ปูโก้น่าจะนึกออกเยอะเลยอวยพรเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวันครับแค่ไหนครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับก็เนื่องจากเป็นการไลฟ์สดๆโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าในตอน 20:00 นตรงนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็ประวัติซานตาคลอสของเราน่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะครับโอเคบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Merry Christmas Merry Christmas บ๊ายบาย เล่นเกมนี้ด้วย เย้สวัสดีค่ะ เย้